ตอนที่16มาชมวิธีการใส่ขอบหน้าต่างของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลดเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาของขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกันคลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการวางคานพื้นชั้นถัดไปของเรือจำลองเจิ้งเหอลำนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 0899912901 ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับและติดตามผลงานในคลิปถัดๆไปของชเวงชิปโมเดลด้วยสวัสดีครับ